น้ำเค็มหมู่บ้านริมทะเลน้ำเค็มเป็นชุมชนตั้งอยู่ปากน้ำตะกั่วป่าตำบลบางม่วงเมื่อก่อนบริเวณนี้ไม่มีน้ำจืดสำหรับอุปโภคบริโภคมีแต่น้ำกร่อยและน้ำทะเลจึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านในอดีตเป็นที่สำหรับเรือประมงหรือเรือตังเกเข้ามาจอดเทียบท่าในบางฤดูต่อมาประมาณปี 2520 รัฐบาลอนุญาตให้ชาวบ้านขุดแร่ได้ในบริเวณชายฝั่งอันดามันทำให้เกิดเหมืองแร่ในทะเลด้วยเครื่องมือแบบง่ายๆของชาวบ้านโดยใช้ไม้ไผ่มัดติดกันเป็นแพติดตั้งอุปกรณ์ล้างแร่คล้ายกับเหมืองสูบเพียงแต่ย่อส่วนแต่ประสบปัญหาคลื่นลมแรงระดับน้ำลึกจึงดัดแปลงติดตั้งเครื่องดูดแร่กับแพแล้วให้นักประดาน้ำลงไปถือหัวดูดแร่ทำให้ได้แร่มากตามความต้องการสร้างความมั่งคั่งให้กับชาวบ้านและนายทุนการดูดแร่ในหมู่บ้านน้ำเค็มประสบความสำเร็จดึงดูดคนต่างถิ่นมากมายเดินทางเข้ามาแสวงหาโชคมีคนเล่าว่าในท้องทะเลมีเรือประมงที่ดัดแปลงมาใช้ดูดแร่ราวกับมีมหกรรมงานวัดแสงไฟส่องสว่างทั่วท้องทะเลกระทั่งประมาณปีพ.ศ. 2526 การหาแร่ในทะเลบ้านน้ำเค็มทยอยปิดกิจการเมื่อไม่คุ้มทุนเนื่องจากความต้องการในตลาดมีน้อยชุมชนแห่งนี้จึงหันไปทำอาชีพประมงกระทั่งวันที่ 26 ธันวาคม 2547 หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับความเสียหายจากคลื่นสึนามิสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก